รู้ไหมครับว่าโคมไฟแบบนี้วงจรข้างในเสี่ยงไฟดูดและทำให้แบตพังง่ายมาก คลิปนี้เราจะมาเอาระบบเก่าทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็นระบบที่ใช้ถ่านลิเธียมชาร์จผ่านพอร์ต Type C ปลอดภัยทนกว่าเดิม10 เท่าสวัสดีครับทุกคนผมมีโคมไฟ LED ตัวหนึ่งที่สภาพภายนอกยังดูดีแต่ปัญหาคือเสียบปลั๊กชาร์จเท่าไรไฟก็ไม่เข้าแต่รู้ไหมครับว่าข้างในมันมีวงจรที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงและไม่ปลอดภัยอยู่วันนี้ผมจะไม่ได้แค่ซ่อมให้มันกลับมาใช้ใหม่ได้เท่านั้นแต่ผมจะโมดิฟายใหม่หมดเปลี่ยนระบบชาร์จด้วยไฟบ้าน220โวลต์ที่เข้าตรงที่โคมไฟให้กลายเป็นระบบชาร์จด้วยไฟจาก USB และใช้แบตเตอรี่ลิเธียมที่อึดกว่าเดิมอีกด้วยจะทำยังไงตามไปดูกันครับมาดูข้างในกันครับนี่เป็นโคมไฟ LED แบบชาร์จไฟได้ที่ใช้วงจรลดแรงดันแบบ Capacitive Dropper โดยสังเกตได้จากตัวเก็บประจุสีน้ำตาลก้อนใหญ่ตัวนี้ซึ่งเป็นวงจรที่ราคาประหยัดแต่ก็มีความเสี่ยงสูงครับตัวเก็บประจุสีน้ำตาลตัวนี้ทำหน้าที่จำกัดกระแสโดยแรงดันยังคง220โวลต์เราใช้ไดโอดบริด4ตัวนี้เปลี่ยนเป็นไฟ DC แล้วอาศัยแบตเตอรี่4โวลต์ก้อนสีดำนี้ทำหน้าที่เป็นโหลดหลักคอยดูดซับกระแสและเป็นตัวดึงให้แรงดันไฟฟ้าในระบบลงมาเหลือแค่4โวลต์เท่ากับตัวมันเองวงจรและชิปสัมผัสต่างๆเลยทำงานได้ปลอดภัยโดยไม่พังครับแต่ระบบนี้จะพังทันทีถ้าวันดีคืนดีสายไฟแบตเตอรี่เกิดหลุดหรือขาดออกจากบอร์ดในขณะที่เราเสียบปลั๊กไฟบ้านอยู่เพราะเมื่อไม่มีแบตเตอรี่คอยดึงไฟแรงดันจะดีดพุ่งสูงกลับไปเกือบ310โวลต์ทันทีครับ Oh my god และนี่เลยครับสาเหตุหลักที่โคมไฟนี้เสียคือแบตเตอรี่ตะกั่วกด4โวลต์ตัวนี้มันเสื่อมสภาพตามกาลเวลาครับและในด้านความปลอดภัยขณะเสียบปลั๊กชาร์จทุกส่วนของวงจรอาจจะมีแรงดันสูงวิ่งอยู่ห้ามสัมผัสวงจรขณะเสียบปลั๊กเด็ดขาดดังนั้นถ้าเราซ่อมแบบเดิมอีกไม่นานแบตก็คงเสียและโคมไฟก็คงใช้งานไม่ได้อีกแน่นอน ผมเลยตั้งใจว่าจะถอดวงจรเก่าทิ้งให้หมดแล้วจะใช้แบตเตอรี่18650พร้อมโมดูลชาร์จ TP4056 เข้าไปแทนครับโดยแบตเตอรี่18650ใช้ก้อนเดียวก็เหลือเฟือครับใส่ในรังถ่านเพื่อให้ถอดเปลี่ยนง่ายส่วนโมดูลชาร์จ TP4056 แบบมีวงจรป้องกันตัวนี้จะช่วยให้เราชาร์จผ่านพอร์ต Type C ได้เลยในตอนแรกผมคิดว่าจะเอาบอร์ดเดิมทั้งแผงทิ้งไปเลยแล้วแทนที่ใหม่ด้วยแบต18650พร้อมโมดูล TP4056 แต่โคมไฟตัวนี้มีปุ่มแบบสัมผัสที่ฐานโคมไฟใช้ในการเปิดปิดไฟด้วยดังนั้นผมยังคงต้องการให้ระบบสัมผัสนี้ยังทำงานได้เหมือนเดิมเราจะทิ้งบอร์ดเดิมทั้งหมดไม่ได้แล้วครับจึงจะใช้วิธีไม่ใช้งานในส่วนที่เป็นระบบชาร์จไฟด้วยไฟบ้านที่อันตรายเท่านั้นแล้วเลือกต่อให้ปุ่มเปิดปิดแบบสัมผัสยังคงใช้งานได้ก่อนอื่นผมจะถอดฐานเก่าออกก่อนและถอดช่องเสียบปลั๊กไฟบ้านออกไปเพื่อไม่ให้เผลอมีการเสียบไฟบ้านอีกหลังจากที่ผมเปลี่ยนระบบชาร์จของโคมไฟไปแล้วจากนั้นผมจะบัดกีย์ใส่ขั้วบวกของรังฐานเข้าจุด B บวกและขั้วลบเข้าจุด B ลบบนโมดูล TP4056 แล้วลากสายจากช่องไฟออกหรือเอาบวกและเอาลบของโมดูล TP4056 ไปเข้าที่บอร์ดเดิมของโคมไฟโดยเอาลบต่อเข้าที่ B ลบและเอาบวกต่อเข้าที่ B บวกหรือที่ขา1หรือ4ของสวิตช์หลังโคมไฟก็ได้เพราะลายปิ้นมันต่อถึงกันแค่นี้วงจรปุ่มสัมผัสเปิดปิดก็จะได้ไฟ 3.7 โวลต์ที่ปลอดภัยจากแบตลิเธียมแล้วผมได้ใส่ตัวต้านทาน 1.5 โอห์ม 2 วัตต์ที่สายขั้วบวกก่อนเข้าหลอด LED 28 ดวงไว้ด้วยนะครับเนื่องจากแบตลิเธียม 18650 แรงดันสูงกว่าและจ่ายไฟได้นิ่งกว่าแบตเดิมมากครับประกอบกับธรรมชาติตัว LED ยิ่งร้อนความต้านทานยิ่งลดยิ่งดึงกระแสจนไฟเตลิดเราเลยต้องใส่ตัว R 1.5 โอห์มตัวนี้เข้ามาทำหน้าที่คอยดักควบคุมกระแสไฟไม่ให้ไหลพุ่งใส่หลอด LED แรงเกินไปจนอาจทำให้ LED ร้อนจนเสียได้นั่นเองครับเป็นการช่วยถนอมหลอดไฟให้ใช้งานได้นานขึ้นหลังจากบัดกีย์เสร็จแล้วเราจะจัดวางอุปกรณ์ลงในเคสเดิมครับเจาะรูพลาสติกด้านข้างให้พอร์ต USB-C โผล่ออกมาพอดีสำหรับเสียบชาร์จแล้วเวลาชาร์จเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบตเต็มข้อดีของโมดูลชาร์จตัวนี้คือมันมีไฟ LED แสดงสถานะชาร์จด้วยผมจะเจาะรูตรงตำแหน่งไฟ LED ของโมดูลแล้วใช้กาวแท่งใสทำหน้าที่เป็นท่อนำแสงขึ้นมาที่เคสของโคมไฟครับแค่นี้แสงไฟสถานะสีแดงตอนชาร์จและสีน้ำเงินตอนเต็มก็จะแสดงให้เราเห็นข้างนอกได้แล้วเสร็จเรียบร้อยครับประกอบร่างกลับมาเหมือนเดิม 100%
มาลองทดสอบกัน เปิดสวิตช์หลักด้านหลัง แล้วลองแตะสวิตช์สัมผัสที่ฐานดูครับว้าวไฟสว่างจ้าการสัมผัสได้เนียนๆเหมือนเดิมเลยครับหลังจากเปิดใช้งานโคมไฟไป6ชั่วโมงก็ถึงเวลาเสียบชาร์จไฟด้วยช่องเสียบ Type C ที่ทำมาใหม่แล้วพอเสียบชาร์จไฟแสดงสถานะสีแดงก็โชว์ให้เห็นผ่านแท่งกาวนำแสงชัดเจนเลยครับและเมื่อชาร์จผ่านไป3ชั่วโมงไฟแสดงสถานะที่โคมไฟก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับคุณคิดว่างบประมาณในการ modify โคมไฟในครั้งนี้เท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาทางกันดูนะครับการ modify ครั้งนี้ทำให้เราได้โคมไฟที่ปลอดภัยขึ้นชาร์จง่ายขึ้นและที่สำคัญคือแบตอึดกว่าเดิมเยอะเลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ